แป๊บนึงนะพี่เขากินกันแบบนี้ทุกมื้อไหมนี่คือแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้แหละฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้ววันนี้ก็คือต้องไปซ้อมหลังจากนี้ไหมพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ ใช่ครับ โหของจริงว่ะ จะย่อยยังไงผมก็คิดอยู่เนี่ย ร้านประจำพี่ยงครับ ร้านประจำสมัยเด็กๆครับบ้านอยู่ตลาดโบเบครับ ตรงนี้คือสมบูรณ์โภชนาบรรทัดทอง ตรงนี้คือบรรทัดทองใกล้สนามกีฬาแห่งชาติ ปกติที่บ้านถ้าตอนเด็กๆก็คือคุณแม่จะทำอาหารที่บ้าน วันพิเศษ เช่นวันศุกร์เสาร์คุณพ่อก็จะชวนออกมาทานอาหารข้างนอกซึ่งร้านนี้เป็นร้านประจำครับ คือเลือกร้านได้โดนเส้นผมสุดๆเพราะร้านนี้คือเป็นร้านที่ตอนเด็กๆ ถ้าผมได้มากินร้านเนี้ยนั่นคือเฟสติวัลเว้ยคุณ คุณจะได้กินร้านนี้สมบูรณ์โภชนาปูผัดผงกะหรี่ต่อเมื่อมีคนเรียนจบแซยิดอากงอาม่ามีใครถูกหวยสักคนหนึ่งคือมันต้องเป็นอีเวนต์พิเศษจริงๆ เพราะว่าที่เนี่ยปูผัดผงกะหรี่เขาดังมากๆแล้วมากินตอนเด็กๆคุณนึกไหมคือเราแกะปูไม่เป็นอ่ะเราก็จะตักไอ้น้ำไข่อ่ะราดกับข้าวกิน พอแล้ว แฮปปี้มากๆ อีกสูตรหนึงก็คือกินกับหมูสะเต๊ะ เด็กเราไม่กินปูมันน้อยไงเอาหมูสะเต๊ะหน้าร้านมาราดผงกะหรี่กิน หน้าร้านเนี่ยจะมีขายให้พี่ยงเล่าดีกว่า หน้าร้านจะมีขายหมูสะเต๊ะครับ ที่นี่คือสาขาที่1ของสมบูรณ์ สาขาที่1แต่ตอนสมัยที่พี่เด็กๆแล้วมาทานประจำคือสมัยนั้นมีสาขาเดียว แต่ว่าหลังๆพอโตหน่อยมันจะมีอีกสาขาหนึ่งคือตรงพระราม4บางทีคนจะไปผิดกันต้องเลือกดีๆนะ ทีนี้เอาจากคนหิวสุดร้านประจำของคอปเปอร์คือ ร้านประจำของผมคืออย่างข้าวต้มกุยครับ อยากก็ต้องคุยเฮ้ยคุณกินอย่างสาขาเอกมัยเหรอ ใช่ครับใช่ครับ อ้าวอุ้ยแปลว่าสายดึกนะ สายดึก ใกล้ออฟฟิศไงฮะ ผมก็อยากข้าวต้มกุ้ยเหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยมีร้านประจำขนาดนั้น แต่ว่าช่วงนี้กินบ่อยคืออยากข้าวต้มกุ้ยคนพบจากพี่ยงเนี่ยพอพี่ยงสั่งมาแล้วก็แบบอร่อยดีอะไรเงี้ย ของเอเป็นร้านเกาหลีครับชื่อว่าเคียนิอยู่แถวทองหล่อครับ ชอบร้านเจโอครับผม เจโอ ใกล้แถวนี้ คือผมเป็นเด็กจุฬาไงแล้วเวลาแบบเรียนเสร็จหรือแบบเวลาสอบเสร็จอย่างเงี้ยครับก็จะชวนเพื่อนไปกินข้าวกันส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเจโอไม่ก็แถวๆบรรทัดทองอะไรเงี้ยครับ จริงๆ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเอาไม่ซ้ำกับที่นี่ก็เชียงการิล่าครับ โต๊ะจีนใช่ไหมโต๊ะจีน โตะจีนโตะจีน จริงจังนี่คุณจีนแถวนี้นี่ถ้าคุณกินเซนกรีล่า ที่บ้านเขาก็จีนทั้งบ้านแล้วก็เหมือนจะไปกินทุกๆแบบว่าวันเกิดอากงอะไรอย่างงี้ เหมือนกันล็อบสเตอร์7 สี ใช่ครับ มันนี่7 เด้งใช่ไหมซาชิมินิดนึงลวกน้ำหน่อย ทำไมโค้ดกินมาแล้วทุกร้านนะฮะ ผมตะกะครับพี่เฉยๆไม่เรารักการกินไงกินเยอะๆนะโต๊ะจีนอ่ะพอโตขึ้นนะพี่ยงเชื่อไหมหาเพื่อนกินโต๊ะจีนยากนะ แต่ก่อนสมัยเด็กๆคุณแม่ก็ชอบพาไปกินโต๊ะจีนแล้วเราก็จะไปแบบเบื่อ เบื่อ ผมเข้าใจผมเข้าใจ เบื่อ ผมเข้าใจเลย แป๊บนึงนะพี่เขากินกันแบบนี้ทุกมื้อไหมนี่คือแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้แหละฮะจริงๆไม่ต้องห่วงเลยว่าเวลากินข้าวเราเขาจะกินนาน เพราะว่าให้เวลา5 นาทีปุ๊บก็คือหมด ผมได้ยินเรื่องพี่ยงมาเยอะมากว่าพี่ยงนี่เป็นหนึ่งในคนที่ชอบชวนคนกินข้าวแล้วคุยงานเก่งมากจริงๆถ้าแบบทำงานแบบเนี้ยถ้าเป็นน้องๆพี่พาไปกินอะไร นอกจากร้านเนี้ย พากินเยอะอยู่นะ มันแล้วแต่ว่าตอนนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ออฟฟิศซ้อมก็เนี่ย อย่าง อย่างข้าวต้ม หรือ CQK หรือว่าเจโออะไรอย่างงี้ เคโออยู่ตรงนี้ก็เลยต้องสั่งไปแต่สมมุติว่ามาทำงานแถวสยามบางทีก็มาร้านนี้แหละ เอ้าเมนูก่อนคุณเคยมากินร้านนี้อยู่แล้วนี่ผ่านไหม ผ่านครับผม อร่อยมากค ผ รับ มมากินครั้งแรกเลย ผมมากินครั้งแรกเหมือน อ กัน ร่อยมาก พี่เปอร์ลืม เราเคยมีงานหนึ่งที่เราจบที่สยามอ่ะแล้วเราพามาทั้งบัสทั้งไดเลย อ้าว ตายแล้วนั้นเคยกินแล้วครับ ถ้ากินกันน่าจะเดือดเนาะ เด็กผู้ชาย12 คนน่ะ พี่ลองนึกภาพเด็กผู้ชาย2 คนอยู่โต๊ะเดียวกัน สมมติบางทีพี่ยงพาไปกินเราสั่งมาใช่ไหมครับเราก็จะแบบเทเหมือนแกะถุงใส่ชามใส่พวกนี้ก่อนแล้วก็แบบมีกฎคือห้ามกินก่อน จะไม่ต้องรอกัน ก็คือรอกันสมมติทุกคนแบบมานั่งพร้อมกันแล้วเราแกะอาหารแบบมีข้าวในจานทุกคนแล้วเราก็นับ 3 2 1 แล้วก็ แล้วแรงลงพี่หมด ต้องลุย 1 นาทีคือ เอาจริงหมดเยอะมากะ คือ แบบ ที่ห้ามกินก่อนหมายถึงว่าเพื่อนต้องครบก่อน สมมติถ้าบัสมี12 คนก็ต้องครบ12 ก่อนแล้วค่อยเริ่มกิน เพราะว่าถ้าไม่ครบอ่ะเช่นสมมติว่าเริ่มเลยเดี๋ยวเพื่อนตามมาอย่างเงี้ยไอ้เพื่อนที่ตามมาไม่ได้กิน ไม่ใช่เรื่องวินัยหรืออะไรก็แล้วแต่กลัวเพื่อนไม่ได้กินเลย เฮ้ยอันนี้น่าดูนะพี่ได้ทำรายการอันนี้ผมว่าถ้าพี่ทำนี่สนุกนะ มันอาจจะมีความ เฮ้ย ตะกาตะกามอยู่ในนั้น มันอาจจะมีความไม่ใช่ภาพลักษณ์ไอดอล พี่ยงเคยเลี้ยงอะไรแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหแพงเรากินไปเยอะขนาดนี้เหรอมีปะ ญี่ปุ่นตอนนั้นเราอยู่ฟูจิแล้วเหมือนวันนั้นเราถ่ายรายการ บัสซิ่งเจแปน ใช่ เราไปทะเลสาบถ่ายรูปนู่นนั่นนี่แล้วแบบกลับมาแล้วเราไปกินร้านปิ้งย่างกัน ซึ่งแบบร้านอื่นเขาปิดอะไรเงี้ย ก็เหลือแค่ร้านเดียวซึ่งเขาบอกร้านนี้แพงมาก แล้วเป็นไงพี่ยงขั้นคลามไหมแบบว่าเฮ้ยแพงกว่า พี่ยงป่าอยู่แล้วครับต้องไปเลยนี่พี่ยงนี่คุณทรงยศนะ แล้วสั่งยังไงตอนสั่งใครสั่ง ก็พี่ยงป่าแต่ว่าต้องพี่ยงจะบอกว่าสั่งได้แต่ว่ากินให้หมดอะไรเงี้ย โอเค แต่พี่เป็นคนซีเรียสว่าแบบจริงๆเหมือนว่าไม่ว่าจะเด็กๆศิลปินหรือน้องๆทีมงานอะไรเงี้ยสั่งได้เต็มที่เลย
แต่ต้องกินให้หมด แล้ววันนั้นโดนไปเท่าไหร่ จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะเยอะอยู่ น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่เสียค่าเลี้ยงข้าวคนเยอะที่สุดคนหนึ่ง ก็ไปกินไม่เคยจ่ายกินถึงพี่ยงไม่เคยจ่าย ผมว่าเติมข้าวให้พี่ๆด้วยดีไหมครับ แก่แล้วกินแป้งเยอะไม่ดี แต่ชอบกินหวานไม่ใช่เหรอครับพี่ ใช่ครับแต่อันเนี้ยออกเค็ม เอ้าหักทิ้งเลยเหรอ มาให้น้องๆก่อนวัยกำลังโต พูดถึงตอนเด็กๆอ่ะพวกเราฝั่งเราก็กินกันเยอะเหมือนกันเว้ย ช่วงเราอายุประมาณ 20 อย่างเงี้ยหมู 2 ข้าวเหนียว ไก่1ข้าวเหนียว5ข้าวเหนียว5พี่แนทเล็กน้ำพิเศษข้าว2 ในแก๊งเราใครกินเก่งสุด นี่2 คนนี้ สองคนนี้ครับ 10 อย่างพีมเนี่ยเข้าใจได้ดูตัวใหญ่ แต่คอปเปอร์เอาด้วยเหรอ เขาเพิ่ตัวเล็กกับพุงใหญ่ฮะ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นแฟกต์อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครรู้เหมือนกันคือผมชอบกินมาก ผมอยากจะแบบลีนใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคเรื่องการลีนคือการกินครับเหมือนล่าสุดไปกินต้มเลือดมันกินสั่งต้มเลือด1ข้าวสวย1บะหมี่3 เริ่มแล้ว หมี่นี่เอาไปลงตรงไหน มันมี3ก้อน 3 ชามครับแล้วก็เส้นเล็ก1 อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะนะ ผมดูจากปริมาณอาหารบนจานคุณในการตักผมพอเดาได้ พี่ยงครับทำงานกับเด็กเป็นไงบ้างครับพี่ที่เป็นเจเนอเรชันต่างกันนิดนึง พี่ว่าสนุกดีเหมือนเราต้องอัปเดตชีวิตเราตลอดเวลา เฟิร์มแวร์ของเราให้ทันเด็ก ใช่เพื่อให้ทันกับความคิดหรือความชอบหรือทัศนคติของเด็กแต่ละยุคที่เราเจอ ๆ เฮ้ย แต่จริง ๆ พี่ยงทำงานกับเด็กแต่ละรุ่นมันหลายงานแล้วนี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับก็เริ่มจากแน็กโฟกัสแฟนฉันทำหนังอีกต่อมาคือพวกปิดเทอมใหญ่แก๊งปิดเทอมใหญ่มีพี่ว่านมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พอผ่านจากยุคนั้นมาก็จะเป็นยุคที่มาทำฮอร์โมนช่วงเวลานั้นก็คือทำนาดาวครับแล้วก็มีเด็กนาดาวเต็มไปหมดครับแล้วก็มาถึงเนี่ยยุคที่ทำศิลปินไอดอลครับ เอ๊ะแต่ว่าพี่อ่ะเหมือนทำเกี่ยวกับเรื่องของหนังซีรีส์มาแล้วทำไมมันเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของมิวสิกอะครับพี่ มันเป็นช่วงปลายๆตอนที่พี่ทำนาดาวแล้วพี่ได้มีโอกาสทำนาดาวมิวสิกเป็นคนชอบฟังเพลงแหละฮะแต่ว่าชอบฟังเพลงในฐานะของคนฟังเพลง ไม่ได้มีความรู้ของดนตรีหรือแบบเล่นดนตรีเลยถ้าเป็นตอนเด็กคือฟังแกรมมี่ไอเอสอะชอบฟังเพลงไทย พอตอนทำหนังเรื่องแรกก็จะเห็นว่าจริงๆหนังแฟชั่นพี่มีเพลงประกอบ 20 กว่าเพลงเลยเอาความชอบเราใส่ลงไปในหนังที่เราทำเลยครับหนังอะเรามีความรู้ในการทำแต่เพลงเราไม่มีความรู้เราก็เลยเหมือนเป็นผู้เสพเป็นหลักจนกระทั่งวันหนึ่งพอเรามาทำซีรีส์แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยน้องๆศิลปินที่เราดูแลนักแสดงที่เราดูแลเขามีหลายคนที่เขาอยากร้องเพลง มีความสามารถในการร้องเพลง แล้วก็เรารู้สึกว่าพอเราทำซีรีส์หรือจริงๆเพลงประกอบซีรีส์เราลองให้น้องๆนักแสดงเราลองร้องดูไหมแล้วก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการที่เราเปิดนาดาวมิวสิกเกิดขึ้นแล้วก็เพลงแรกของพวกเราก็คือรักติดไซเลนครับ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องรักฉุดใจในฉุกเฉินครับพอเราได้ทำนาดาวมิวสิกเราเริ่มทำศิลปินก็เริ่มรู้สึกสนุกเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใหม่ๆฮะได้พาน้องๆไปขึ้นเวทีไปออกงานเทศกาลดนตรีตอนช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแบบไปพาเด็กๆไปบิ๊กเบลเทนก็รู้สึกว่าสนุกกับ พื้นที่ใหม่ๆ พื้นที่ใหม่ๆ ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับพี่ คือเวลาพี่แคสนักแสดงอ่ะ มันน่าจะมีกระบวนการแบบหนึ่ง แต่การหาน้องๆที่เป็น ไอดอล เป็นไอดอลอ่ะ มันต่างกันไหมพี่ พื้นฐานขั้นแรกไม่ต่างพี่หมายถึงว่าในตอนที่เราเลือกหานักแสดงหรือในตอนที่เรามองหาศิลปินอะสิ่งที่สำคัญสำหรับพี่แล้วกันพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆหรือโปรดิวเซอร์ค่ายอื่นเขามองยังไงนะแต่ว่าส่วนตัวพี่จะมองหาเด็กที่มีคาแรคเตอร์ นี่แสดงว่าพวกเรามีคาแรคเตอร์หมด ซึ่งไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี ไอตัวพูดตัวแรกเนี่ยดูจากคาแรคเตอร์จัดสุดเลย คือการมีคาแรคเตอร์คือหมายถึงว่าเราเห็นเด็กคนนี้ท่ามกลางคนมากมายแล้วเราจำเขาได้ ผู้คนหลากหลายแบบเบบี้ลุคโซชาย มันคือมินนิ่งนั้นชายแบบไหนเดี๋ยวเราก็ไม่ว่ากัน ก็สมมติถ้านักแสดงก็จะชายแบบ แต่ของพี่มันนอกจากมีคาแรคเตอร์แล้วสำหรับพี่ถ้าเอารสนิยมส่วนตัวแล้วกันก็คือว่าชอบศิลปินหรือชอบนักแสดงที่หลักคือดูตาเขาก่อนครับเวลาเรานั่งพูดคุยกับเขาอะไอแววตาเขาอะแววตาเขามันจะสื่อสารอะไรกับเราเช่นแบบเฮ้ยเด็กคนนี้ดูตั้งใจเด็กคนนี้ดูเอาจริงหรือตาเขามันซีเนมาติกหมายถึงว่าเวลากล้องไปโค้ดอัพที่ตาเขาแล้วมันดูมีอารมณ์มันมีเรื่องราว แสดงว่าพวกเรา มีเรื่องราว ผมว่าจะไม่ได้พูดถึงพวกคุณอยู่ก็ได้ แล้วต่อมาคือน่าจะเป็นรอยยิ้มครับ ใช่ครับ ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าจะโฟกัสอยู่ 3 อย่างเนี้ยแล้วถ้าเกิดเพราะว่า ผมไม่ไหวกับพีมแล้วอะมีคอนเทนต์ตลอด มันยิ้มใหญ่เลยอะ เพราะว่าในวันออดิชั่นเราจะยังไม่รู้มันเห็นแค่ได้แค่ภาพข้างนอกแหละสกิลส่วนตัวเราก็รู้สึกว่ามันฝึกได้ในวันที่มาออดิชั่นเราก็ยังไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเก่งมากแต่เราต้องเห็นว่า พัฒนาได้ อยากมีความพยายามหรือมีอะไรบางอย่างที่เขาตั้งใจที่เอาทำมันอะไรเงี้ย นุ่มมองหน้าหน่อยดิมองหน้าฮัลโหลยิ้มหน่อยโอเค ตามแบบ 3 ข้อที่พี่ยงลิสต์มา ใช้ได้เมื่อกี้ใช้ได้กุ้มกิ่ม มีคาแรคเตอร์ตาแล้วก็รอยยิ้ม เอ้าจานนี้ก่อนเฮ้ยเราพักทุกอย่างพี่ยงเราพักกันเลย ผมว่าพระเอกมาแล้วตอนนี้ ถ้าพูดถึงสมบูรณ์โภชนา นี่คือหัวหอกของเขา จริงๆตอนรายการถามพี่มาว่าแบบว่าพี่ยงมีเมนูอะไรอยากจะเลือกไหมพี่บอกว่าพี่ขออย่างเดียวมาขอมีปูผัดผงกะหรี่ที่เหลือฝากทีมงานเลือกได้เลย ใช่นี่แหละสุดยอดเอ้าลองกินปูผัดผงกะหรี่กันก่อน
น้องๆกินก่อนเลยครับน้องๆก่อนเลย คุณไม่คิดจะแบ่งเพื่อนเลยเหรอ แม่ผมให้เอามาตักก่อนไงมันใหญ่ สมัยก่อนสมบูรณ์มีแบบเนื้อปูปะหรือว่าจริงๆเมื่อก่อนจะเป็น จริงๆต้องกินปูตัวครับเมื่อก่อนเขาไม่กินเนื้อปูกันคนจีนเขาจะไม่กินปูเนื้อเพราะเนื้อมันจะถูกกับความร้อนอะไรโดยตรง แต่เขาต้องการให้กระดองมันครอบไปก่อนแล้วค่อยๆมาแทะกัน แล้วคนจีนเนี่ยมันจะมีความเชื่ออันนี้สำคัญเลยว่ายน้ำเปล่าทุกอย่างต้องว่ายน้ำไม่ว่ายน้ำไม่กินปลาเก๋ากระพงปูแล้วถ้าเป็นรุ่นพ่อพี่อะอากงเนี่ยเขาจะต้องเดินไปชี้ฉันต้องกินตัวที่ฉันว่าสดสุดปลาบูต้องดูว่ายน้ำสดชื่น เหมือนว่าเวลาเป็นเรื่องในแทง ในตู้ ในตู้ในแท้งเลย ซึ่งเมื่อก่อนเขาซีเรียสมากนะขนาดคอหมูย่างครับเขาต้องบอกบังคับให้หมูว่ายน้ำก่อนไม่ว่ายน้ำไม่กิน ใช่เดี๋ยวก็ชินของดีทั้งนั้น พี่แต่รอบนี้ฮานะพี่เนิร์ด เฮ้ยของดีเขาเยอะ ปกติที่ดู YouTube ไม่ค่อยอย่างนี้ เราอาจจะปล่อยฟุตค้างไว้ เพราะว่าแฟนๆของน้องๆ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นน้องๆกินข้าว งั้นตัดภาพไปฝั่งน้องๆอย่างเดียวเลยไหมฮะ เห็นบ่อยครับ เพราะว่าพวกนี้เขามีรายการวาไรตี้ที่พาไปกินเยอะครับ พี่ยงเริ่มฟอร์มยังไงอะกลุ่มเนี้ย มาจากรายการครับ ตอนนั้นพี่ทำรายการ789 Survival ครับ ตอนนั้นมันมีเทรนนีเข้ารายการไป 24 คน ในกระบวนการทำรายการมันก็คือเหมือนทำมิชชั่นแล้วหาเคมีเด็กที่เข้ากัน แล้วก็มีฟังก์ชันที่ส่งเสริมกันในแต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนถึงรอบสุดท้ายคือวีคสุดท้ายแล้วว่าตอนนั้นมันมีน้อง 12 คน ซึ่งจริงๆเราก็ต้องเลือกให้เหลือ 7 หรือ 8 หรือ 9 แต่เมื่อถึงเวลานั้นผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกลุ่มที่เรากำลังจะเดบิวต์เนี้ยมันขาดใครคนใดคนหนึ่งใน 12 นี้ไม่ได้แล้ว มันเหมือนกับว่าณตอนที่เราทำรายการเรารู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนเราเห็นฟังก์ชันมันเหมือนทีมฟุตบอลนะฮะที่เราต้องการตำแหน่งแต่ตำแหน่งที่เขามีหน้าที่และฟังก์ชันที่มันแตกต่างกันไปใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นเรารู้สึกว่ากลุ่มที่เราเห็นอยู่ตอนนั้นไอ้12 คนนี้มันมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันและถ้าอยู่ด้วยกันเขาน่าจะส่งเสริมกันได้ดีในฐานะศิลปินกลุ่มก็เลยรู้สึกว่าตัดใครไม่ได้ก็เลยต้องเสียคำพูดด้วยการที่เราบอกว่ารายการเราคือ789เราจะเดบิวต์ไม่7ไม่8ก็9ก็เลยกลายว่าเราตัดสินใจเดบิวต์เป็น12 คนครับ คืออยากชื่นชมอย่างหนึ่งมากว่าการทำวงดนตรีคุณก็เคยทำวง4 คนมันวุ่นวายผมเป็นดูโอยากเลยแบบว่าคนหนึงก็ลากไปซ้ายคนหนึงก็ลากไปขวาการทำ12 คนน่ะพี่ผมว่ามัน challenge มากแค่จะทำคิวให้ทุกคนมาซ้อมกันหรือจะทำงานด้วยกันมันก็คือยากครับทุกวันนี้ก็ถือว่าถ้าในพาร์ทหนึ่งของพวกเขาคือเขาก็สละเวลาส่วนนั้นของพวกเขามาเพื่อทำงานกลุ่มด้วยกันมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนพวกเราเริ่มต้นทำสิ่งนี้ตอนที่น้องๆเข้ามาออดิชั่นแล้วเราเป็นเทรนนีกันแล้วเราเริ่มต้นก่อนที่เราจะเซ็นสัญญามันเหมือนพวกพี่ๆก็จะเกริ่นเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเจอสิ่งนี้กันนะพร้อมไหมชีวิตเราจะมีแต่การซ้อมไอความเป็นชีวิตวัยรุ่นเรามันจะต้องน้อยกว่าคนอื่นใช่มันได้แค่ไปเรียนหนังสือตอนเย็นหลังเลิกเรียนมันไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วมันก็ต้องมาซ้อมด้วยกัน12 คนถ้าไม่พร้อมแปลว่าอย่าเข้าโปรเจกต์นี้พวกเขาจะรู้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมเด็กๆใช่ครับเฮียใช่ครับเฮียใช่ครับเฮียพอเขาตัดสินใจเลือกเข้ามาเองมันก็เลยทำให้เขารับผิดชอบมันได้กี่ปีแล้วนะพี่ที่ฟอร์มมาปี 2เข้าปี 3ครับต้องเล่าหน่อยเดือนนึงทำอะไรบ้างไลฟ์ฟังบ้างดิคืออย่างแรกต้องล็อกไว้ก่อนเลยว่าประมาณ6 โมงทุ่มจะมีซ้อมมันไปตอนบ่ายไม่ได้เพราะว่ามีคนเรียนอยู่ทุกคนแบบยังเรียนหนังสือกันอยู่ใช่ก็เหมือนตั้งแต่8 โมงเช้าถึงแบบ6 โมงเย็นก็จะเป็นเวลาที่ทุกคนแบบรับผิดชอบการเรียนตัวเอง6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับถึงเที่ยงคืนก็จะเป็นเวลาอันนี้คือเปิดตารางจริงเหรอใช่ผมเดี๋ยวนะ6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแสดงว่าตอนนี้คุณทำ2 กะถ้าพูดเป็นภาษามนุษย์ก่อนคือคุณกะแรกเรียนกับชีวิตคุณต้องทำอีกจ็อบหนึ่งทันทีก็คือ6 โมงถึงเที่ยงคืนใช่ครับเพื่อใช้ชีวิตด้วยกัน12 คนซึ่งมันก็ไม่ค่อยเที่ยงคืนจริงเนี่ยนะมันตี 1 ตี 2อันนี้คือ7 วันเลยเหรอครับจริงๆอันนี้จะเป็นแค่จันทร์ถึงศุกร์ในเคสที่แบบสมมติพวกเรามีเรียนแต่ว่าบางทีเสาร์อาทิตย์ที่พวกเราไม่เรียนเนาะเราก็จะสามารถใช้แบบเวลาซ้อมไม่เต็มวันก็อาจจะเริ่มแบบบ่ายโมงบ่าย2ถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเสาร์อาทิตย์ก็คือมีงานนะฮะสมมติว่าเขามีมิวสิกเฟสโชว์บิทเป็นเสาร์หรืออาทิตย์เขาก็จะซ้อมระหว่างวันแล้วก็คือวันเสาร์ที่คือวันงานก็บางทีอาจจะเช้าเพราะมี12 คนก็จะนัดแต่งหน้าทำผมเร็วพวกคุณใช้เวลาแต่งหน้าทำผมเท่าไหร่ประมาณคนละชั่วโมงนึงแล้วก็มีทั้งหมด3 คิว4 ชั่วโมงเกณฑ์การแต่งคนแรกกับคนสุดท้ายคืออะไรอันนี้สนุกมากอันนี้เพราะว่า12 คนเนี่ยมันก็อยากมีใครก็อยากมีคนแต่งแรกๆน่าจะต้องรอนานแล้วแต่งานครับบางงานที่มีเบรกดาวน์เราก็ต้องตามเบรกดาวน์ใครถ่ายก่อนใครถ่ายแบบค่อยมาทีหลังได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างานที่เราสมมติว่าเป็นงานอีเวนต์เราไปด้วยกันเราใช้แอปสุ่มวงล้อกาชาจริงเหรอใช่มันจะได้แฟร์แล้วก็นั่งดูอย่างเงี้ยนั่งลุ้นนี่พี่ใครดวงดีสุดใครแต่งหน้าสุดท้ายตลอดบ่อยๆมาร์คริสเฮ้ยชวนเขาไปซื้อหวยกับพี่หน่อยพี่อยากแต่คนนี้บุญหนามากพี่เอาจริงคนนี้ทำบุญมาดีมากว่าชาติที่แล้วน่าจะทำอะไรสักอย่างเป็นแบบนักบวชอะไรเงี้ยไม่ผมไม่ใช่แค่ชาติที่แล้วหลายๆชาติที่แล้วเลยแบบเยอะมากบุญหนามากคนเนี้ยระบบสุ่มมันแฟร์ยังไงทำไมไม่เวียนกันไปมันสนุกกว่าถ้ามันแฟร์มันไม่ได้ลุ้นพี่มันไม่สนุกอาจจะติดความสนุกมากกว่าแต่คนแรกไม่สนุกเข้าใจละเพราะฉะนั้นคนที่หลังสุดเนี่ยจะมีเวลาเพิ่มประมาณ2 ชั่วโมงในการนอนสิ่งที่สงสัยอย่างคืออย่างพวกพี่เป็นนักดนตรีเวลาเราซ้อมวงกัน1 ครั้งเนี่ยมันจะสามารถเอาไว้เล่นเป็นโชว์ได้หลายๆทีแต่อย่างเราสมมติงานวันนี้มันใช้ท่าเต้นเดียวกับ
ที่เราไปเล่นอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เหรอ ได้ครับได้แต่ว่าจริงๆก็แต่ละงานเราพยายามทำให้แบบมันแตกต่างกันเวลาเราไปโชว์แต่ละที่เราจะมีเพลงพิเศษตลอดอย่างน้อย1เพลงอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นเขาดาวล่าสุดใจเหลือๆแต่นั้นเล่นที่พัทยาแล้วก็มีเพลงโกคอร์ทิสที่ไอคอนสยามแล้วก็มีเพลงวิ่งว่าวที่ฟิวเจอร์พาร์คแต่ละที่เราก็จะมีเพลงพิเศษแล้วพอมีเพลงพิเศษเราก็ต้องซ้อมร้องแบ่งท่อนกันใหม่แล้วก็บางทีก็ทำบล็อกกิ้งทำเต้นนิดหน่อยแต่ว่าเพลงเดิมๆของพวกเราก็มันเข้าเนื้ออยู่แล้วเนาะเราค่อยๆ แต่ว่ามันจะแอบงงตรงที่เราจะชอบแบบเปลี่ยนซีเควนต์ตามงานอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันหมายถึงว่าการเรียงเพลงมันจะไม่เหมือนกันเลย มันก็เลยยากตรงนั้นด้วย คืออย่างสมมติน้องๆมีงานเขาดาวน์สมมติ29งานหนึ่ง31มี2งานบางทีเพลงเดียวกันเพลงตัวเองมันจับบล็อกกิ้งแพทเทิร์นสับกันเพราะว่าบางทีเวทีที่เราไปตรงนี้เวทีนี้ไม่มีมินิสเตจเพลงนี้เราก็เลยต้องแบบปรับว่าท่อนนี้เราจะเดินไปตรงนี้นะอะไรอย่างงี้มันเป็นเพลงเดียวกันอาเลนเดียวกันท่าเต้นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าไอคอนสยามมีลิฟต์ฟิวเจอร์ไม่มีลิฟต์อย่างเงี้ยมันบล็อกกิ้งกับแพทเทิร์นมันก็คนละอย่างเขาเป็นวงเพอร์ฟอร์มที่มันมีบล็อกกิ้งกับแพทเทิร์นแสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์ที่เหมือนแบบสับสนแล้วเหมือนแบบต้องเดินถอยหลังไปแล้วคุณพลขยิบตาบอกมานี่ค่อยๆดึบไปผมเข้าใจแหละมันจำเยอะแล้วก็แบบสมมติบางทีเพื่อนผิดบล็อกกิ้งอ่ะผมก็จะมองเพื่อนแล้วผมก็จะยิ้มแบบใช่ขออีกทียิ้มเตือนสติอยู่ข้างซ้ายอะไรบางทีมันจะมีเลขนะพี่มันจะมีเลขบางทีระยะห่างมันจะไม่เท่ากันแต่แบบเพื่อนมายืนเบียดอะไรเงี้ยแบบจะทำเป็นโบกมือเพราะว่าเพื่อนยืนผิดเลขเอามือดันออกผิดเลขแล้วดันเนียนๆนั่นแบบใช่นอกจากเรื่องของซีเควนต์แล้วยังมีเรื่องของคอสตูมอีกซึ่งอย่างวันนั้นที่เห็นบอกว่าวันนั้นมี2งานใช้คอสตูมเดียวกันไหมครับเปลี่ยนยิ่งงานใกล้ๆกันแทบไม่ค่อยใช้ชุดซ้ำเลยครับบางทีเราก็อาจจะเอาชุดในมิวสิกวิดีโอหรือชุดที่มันเป็นคอนเซปต์ของเพลงนั้นขึ้นไปบนสเตจในบางอีเวนท์ที่ดูเหมาะสมยิ่งเป็นงานใกล้ๆกันก็คือต้องเปลี่ยนเพราะว่าแฟนๆเขาตามไปแล้วเขาอยากเห็นภาพที่มันแตกต่างออกไปแล้วเราก็พยายามจะทำโชว์ให้มันเหมาะสมกับสถานที่ต่างๆด้วยครับแต่เดี๋ยวพอขึ้นปีใหม่ปีนี้จริงๆพวกเราตกคุยกันแล้วว่ามันเหมือนกับว่าพอบัสมีเพลงตัวเองมากขึ้นแล้วเราอยากให้ปีนี้เราอาจจะโฟกัสในการที่เวลาทำโชว์บิทหรือทำโชว์จะพยายามโฟกัสที่เพลงตัวเองเป็นหลักอาจจะมีเพลงพิเศษน้อยลงยกเว้นว่าในอีเวนท์ที่มันสำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่กันมา3 ปีเพลงมันก็เริ่มแข็งแรงขึ้นเฮ้ยกินหมูกรอบมันยังกินก่อนมันกำลังกรอบคุณกินก่อนอันนี้มันรอไม่ได้กินก่อนส่งให้เพื่อนด้วยผมว่าเนียนกินคนเดียวตั้งนานเนียนมากเลยแหละหมูกรอบแบบดีมากขนาดโดนซอสมายังคงสภาพหมูกรอบที่นี่ดีขอพูดถึงเรื่องนึงได้ไหมหน่อยในพักตอนนี้ผมชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบร้านอาหารซีฟู้ดใหม่ๆแต่มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบคนจีนที่บ้านเราทำคือถ้วยแบบนี้มันเป็นน้ำจิ้มแบบแม่ทำใช่ไหมคิดภาพบอกว่าแล้วน้องมาจากไหนกันบ้างครับพี่ที่มาที่ไปตอนรับสมัครทำยังไงพี่24 คนอย่างคอปเปอร์เนี่ยจริงๆเปอร์เคยมาออดิชั่นที่นาดาวแต่ตอนนั้นยังเด็กมากก็เลยยังไม่ได้ผ่านเข้ามาเป็นนักแสดงครับแต่ว่าอีก2 ปีต่อมาไปเจอเปอร์ที่เดอะสตาร์ตอนนั้นไปเป็นกรรมการรุ่นเดียวกับพี่นนทนนท์ตอนนั้นรู้สึกว่าชอบบุคลิกหรือชอบคาแรคเตอร์อะไรบางอย่างในตัวเปอร์ละเปอร์จบเดอะสตาร์ด้วยอันดับที่เท่าไหร่นะ5แล้วก็ตอนพอทำ789 Survival ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเปอร์ดูเหมาะกับคาแรคเตอร์ของรายการ789เหมือนไอความเป็นไอดอลเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเปอร์สนใจไหมก็เลยติดต่อไปทางช่องวันว่าแบบว่าพี่ผมอยากสนใจลองชวนเปอร์มาออดิชั่นกับรายการของผมหน่อยชวนเปอร์ไปเรื่อยๆถามอยู่วันปีกว่าไม่เคยได้เลยครับเพราะว่าติดละครติดออกเพลงติดนู่นติดนี่จริงเปอร์เดบิวต์มาแล้วเป็นศิลปินเดี่ยวน่าจะเป็นเรื่องโชคชะตาด้วยครับคือเหมือนชวนมาปีกว่าจนกระทั่งรายการเรากำลังจะเริ่มต้นถ่ายทำแล้วกำลังจะต้องปิดสรุปแล้วว่าจะมี24 คนนี้แล้วหลังจากนั้นก็คือเพิ่มเติมไม่ได้แล้วถ้าพูดตามตรงคือจริงๆตอนนั้นเราได้คนครบเด็กครบแล้ว24 คนกับจังหวะใกล้ๆแบบกำลังจะเริ่มต้นถ่ายรายการมีน้องคนนึงมาร่วมไม่ได้เพราะว่ายังเคลียร์สัญญากับที่เก่าไม่จบพอยังเคลียร์ไม่จบเสร็จปุ๊บมันก็เลยเป็นที่มาว่าแบบเฮ้ยถ้างั้นเราต้องรีบหาอีก1 คนมาแทนลงตัวเลยทีนี้ซึ่งตอนนั้นพอมันด่วนมากๆก็เลยย้อนกลับว่าไอ้เปอร์นี่แหละที่เราถามหามาตลอด1 ปีแล้วไม่ได้เนี่ยลองจังหวะนี้ลองถามก็อีก1 รอบว่าพี่ตอนนี้ได้ไหมมีโอกาสได้ไหมแล้วเป็นจังหวะแบบตอนนั้นเปอร์มีละครอยู่แต่ว่าละครไม่ได้เปิดพี่บอยก็เลยว่าโอเคเห็นตื้อมาหลายรอบแล้วถ้างั้นลองส่งมาหน่อยก็เลยส่งเปอร์มาคุยกันแล้วก็เปอร์ก็เลยเป็นคนสุดท้ายที่ได้เข้า789คุ้มไหมมาอยู่ที่นี่คุ้มไหมคุ้มครับแต่จริงตอนแรกผมกินหนักไปแล้วที่กินอยู่คุ้มได้เหรอคุ้มแซวแต่ตอนแรกผมคิดว่าแบบตอนเดือนแรกที่ผมเข้ามาผมอยากออกเลยปกติผมนอนตีพุงอยู่ที่บ้านแบบเล่นบาสอะไรเงี้ยเล่นบาสเล่นเกมนู่นนี่นั่นศิลปินไงแล้วก็นักร้องเนี่ยไม่ได้คิดว่าต้องมาเป็นแบบใช่แต่จริงตอนที่ผมอยู่แบบอยู่ช่องวันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีแบบงานที่ต้องไปออกอะไรมากเนี่ยก็จะแบบมีเวลาว่างเยอะแต่พอมาที่นี่คือทุกเย็นหลังเลิกเรียนต้องแบบขับจากคือผมเรียนอยู่ตรงนนทบุรีเราต้องนั่งจากนนทบุรีมาตรงรัชดาตอนนั้นในทุกวันหลังเลิกเรียนก็เลยรู้สึกว่ามันใช่ทางแล้วป่ะวะเนี่ยเต้นไปก็ตัวก็แข็งๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า
มันจะใช่ไหมจนมาเข้ารายการก็รู้สึกเริ่มดีขึ้นเลยครับ แล้วเสื้อลายสก๊อตพี่ไปเจอจากไหนครับ ตั้งแต่สมัยทำนาดาวแล้วครับ เวลาหาเด็กอ่ะก็โซเชียลมีเดียแหละ แต่ก่อนก็จะเป็น IG หลังๆมานี้ก็จะเป็น TikTok ช่วงนั้นเป็นช่วงแบบว่าพอจะหาศิลปินก็เลยเริ่มเล่น TikTok เพื่อที่จะหาศิลปินว่ามีใครแบบมีแววว่างอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงเวลาเปิดออดิชั่นจริงๆอ่ะผลลัพธ์มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็เลยต้องทำทุกทางเพื่อให้มีโอกาสเจอเด็ก หาบุคลากร ให้ครบอะไรเงี้ย หลายแบบ แล้วก็ถ่ายไปแล้ววันหนึ่งก็เจอพิมพ์วสุโผล่มา ตอนนั้นเขายังอยู่หาดใหญ่อยู่เลยฮะเขาโด่งดังเรื่องการลิปซิงเล่นถูเล่นตาไหนลองทำให้พี่ก็ดูหน่อยดิไม่เอาเกิน คุณเหมือนผมตอนวัยรุ่นนะ ไม่ใช่แบบอะไรเดี๋ยวนะครับพี่คุณเหมือนผมตอนวัยรุ่นที่ดูดาราคนหนึ่งแล้วดารายุคผมตอนวัยรุ่นอ่ะเป็นแบบคุณเขาเหมือนประมาณพี่มอสพี่เต๋าอ่ะคุณเข้าใจไหมลุกเลิกการพูดการจาคาแรคเตอร์เหมือนแบบดารายุค 90 ถึง 2000 อ่ะ มันผิดแค่ประโยคเริ่มไม่ใช่ ประโยคเริ่ม มันผิดแค่ประโยคเริ่มไม่ได้ดูแบบเรียบร้อยเป๊ะไปหมดดูทำผิดบ้างถูกบ้างแต่เราเอาใจช่วย ซึ่งพอเจอเขาใน TikTok ก็เอ้ยคนนี้ก็ดูน่าสนใจนะหมายถึงว่าแบบเขาก็ไปดาว TikTok อยู่เขาดัง เราก็เลยติดต่อเข้าไปหลังบ้าน ปรากฏว่าเขาไม่สนใจเขาไม่ตอบกลับเราเลย อันนี้เป็นปีเหมือนกันครับตามตื้ออยู่เป็นปีเหมือนกันมันเหมือนกับพอติดต่อไปแล้วไม่ได้ตอบกลับปุ๊บก็รู้สึกน้องเขาคงไม่ได้สนใจก็หายไปพอหายไปเสร็จปุ๊บมันก็มาขึ้นฟีดอีกพอขึ้นฟีดเราก็รู้สึกแหมมันคาใจว่ะทำไมมันไม่ติดต่อกลับวะอัลกอริทึมมันพามาอีก เอาจริงๆ คือตอนนั้นนะผมอยู่ประมาณม.3 แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์789อะไรเงี้ยซึ่งแบบเกี่ยวกับนาดาวอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นนาดาวมันปิดไปแล้วถ้าจำไม่ผิดยังไม่ปิดแล้วเขาบอกว่านาดาวมันจะปิดอะไรสักอย่างแล้วผมก็แบบมิจฉาชีพปะวะ call center เหรอ เขาโกหกหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจไงอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นอยู่หาดใหญ่ด้วย มันก็เลยไม่กล้าที่จะแบบคือถามว่าเป็นอยากดาราอยากเป็นฮิวแสงครับพี่เป็นว่า รับแสง อยากเป็นอยู่แล้ว แต่ว่ามันแบบความกล้ามันไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็อยู่แบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราแบบไม่รู้ว่าจะมายังไงอะแต่ว่าพอมาอยู่สวนกุหลาบเงี้ยพอขึ้นมาสวนกุหลาบตอนม.4 ใช่ไหมผมก็ดิ้นรนอยากมากรุงเทพไงด้วยความแบบอยากเป็นเด็กแบบอยากเดินสยามนี่ มอเตอร์เวย์ทางด่วนมาจอดไม่เอามาเอง ยังมาอยู่กรุงเทพก็เลยแบบผมเล่นบาสได้อะไรเงี้ยผมก็เลยสมัครเป็นนักกีฬาบาสแล้วก็ไปคัดแล้วก็เข้ามาในโควต้านักกีฬาบาสตอนแรก เฮ้ยคุณโค้ชท่านนักกีฬาบาสเลยเหรอ ใช่ครับโควต้านักกีฬาบาสเพราะว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยผมเล่นแต่บาสไม่ทำอะไรเลยเล่นแต่บาสเรียนออนไลน์นี่หลับแล้วก็ตอนเย็นไปเล่นบาส ไม่คุณเล่นบาสกับคุณเล่น TikTok ใช่เล่นบาสกับเล่น TikTok 2 อย่างเล่นหน้าเล่นตากับเล่นบาส โอ้โหเล่นตัวเองด้วย พอขึ้นมาเป็นม.4 เนี่ยผมก็เหมือนแบบแล้วมันมีทีมสเกาต์มาอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นทีมที่แบบทีมของ789นี่แหละซึ่งตอนนั้นผมหนีไม่ได้แล้วไงเข้ามาหาผมถึงที่ห้องอะไรเงี้ย เฮ้ยขนาดนั้นเหรอพี่ เดี๋ยวคำว่าห้องคือห้องพัก ห้องเรียน อ๋อ โอ้ เขาเรียกผมไปคุยหน้าห้องประมาณชั่วโมงนึงพี่แล้วก็คุยกันว่าแบบไอดอลคืออะไรเงี้ยผมไม่รู้เรื่องเลยตอนแรกแต่ว่าพี่เขาปักหมุดไลน์ผมเลยแล้วหมายถึงว่าพี่เขาแอดไลน์เสร็จแล้วก็ปักหมุดแบบให้รู้ว่าหนีไม่ได้แล้วแบบมึงหนีไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วผมก็เดี๋ยวไปก็ได้สรุปแล้วผมว่าคุณเนี่ยเป็นคนชอบโดนบังคับเว้ยคือคุณไม่ได้บอกว่าถ้าแบบมีคนมาแบบมันเอ๊ะแล้วก็อย่างเงี้ยไม่แต่ถ้าเกิดมีคนมาบังคับจะรู้สึกดีกว่าบังคับแล้วแบบเดี๋ยวลองดูก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติไม่บังคับก็คงไม่ได้ทำเลย จริงๆเจออย่างนี้บ่อยฮะเจอเด็กที่แบบว่าเหมือนจังหวะแรกไม่สนใจอ่ะพอเข้ามาทำอ่ะดันชอบและรักกันเยอะเลยฮะเด็กบางคนเขาไม่ได้มีคิดว่าตัวเองอยากจะโตขึ้นมาเป็นดาราเป็นศิลปินเขาก็เลยไม่ได้มีภาพนั้นเพราะวันที่เราไปติดต่อเขาครั้งแรกมันก็เลยยังมีจังหวะงงๆอยู่ แล้วเด็กผู้ชายด้วย เด็กผู้ชายมันจะเหมือนแบบวัยเนี้ยมันติดเล่นมันติดเพื่อน พอเข้ามาปุ๊บเขาได้ลองทำแล้วเขาก็ค้นพบความสนุกหรืออะไรบางอย่าง โอเค 413ครับผม ผมเกลียด OSK จริงๆผมเกลียด OSK ชาว OSK เขาจะรักกันมากๆ โอ้โหตั้งแต่พ่อผมแล้ว ชาว OSK ฮะช่วยพิมพ์หน่อยฮะ ความในใจแก่ชาว OSK ด้วยกันเขาจะรักกันมากเลย ไปที่ AA ต่อครับ นี่ด้วยความที่นี่รู้จักโทนี่ลาแกนเพราะว่าเป็นหลานนาโทคือพี่ทำซีรีส์ตอนช่วงนั้นเป็นช่วงซีรีส์กีฬาแล้วโทนี่มาเล่นให้เรื่องหนึ่งคือ SOS สเก็ตซึมซ่าแล้วก็สนิทกับโทนี่แล้วก็ฟอนไอจีกันพอฟอนไอจีกันก็พอเป็นหลานปุ๊บก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนวันเกิดหรือวันเกิดนาโทไม่รู้ว่าแล้วเขาถ่ายรูปคู่ลงแล้วช่วงจังหวะนั้นเป็นช่วงที่กำลังเริ่มต้นทำโปรเจกต์นี้ครับก็เลยรู้ว่าน้องคนนี้ดูคาแรคเตอร์เหมาะส่งไอจีนั้นให้ทีมงานเราติดต่อไปที่นาโทครับแล้วก็สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องมาออดิชั่นตอนนั้นจะแบบเล่นกีตาร์เก่งแต่ว่าร้องกับเต้นนี่ห่างไกลมากเลยครับแต่อย่างที่บอกครับว่าจริงๆส่วนตัวเชื่อว่าสกิลมันพัฒนาได้ถ้าน้องเขาอยากทำวันนั้นจำได้เลยว่าแบบว่าไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าน้องสุดท้ายจะกลายเป็นศิลปินร้องเพลงได้ไหมหรือว่าจะเต้นได้ไหมด้วยความที่นาดาวมิวสิกยูนั้นก็จะมีแบบมีพี่เบลสุพลเขาดั้งออดิชั่นอยู่กับพี่ด้วยแล้วเขาถามว่าเฮ้ยแล้วการเล่นดนตรีของเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพี่เบลบอกว่าเฮ้ยเล่นดีเลยพอเล่นดีเลยอย่างน้อยเรามั่นใจแล้วว่าเขามีสกิลนี้ที่ดีอยู่ก็น่าจะใช้กับการเป็นศิลปินได้ร้องเลยยังไม่แน่ใจเต้นเลยยังไม่แน่ใจแต่สกิลกีตาร์เขาตอนนั้นเขาแข็งแรงมากหน้าที่เขาได้แต่ดูเขาเป็นคนมีพลังเงียบผมให้ชายนี่นะกับตัวท็อปห่วงโซ่อาหารจริงเอาล่ะ
เป็นคำที่น่าสนใจ คำนี้น่าสนใจ ท็อปห่วงโซ่อาหารก็มีเสือฉลามอะไร ใช่ เงี้ย ครับ แล้วก็มี A ครับ เฮ้ย A อยู่บนนั้นกับเสือกับฉลาม คนขี่เสือนี่เอง เฮ้ยคุณผู้ดูฟังดีๆนะ คือมันเหมือนจะเท่แต่ผมว่ากำลังจะเริ่มบูลลี่กันแล้ว ไม่ใช่ดิพูดจริง จะเป็นคนที่แบบเพื่อนยอมอะเพื่อนยอมเพื่อนอะไร แบ เงี้ บ ย ในการขัดอะไรมากอะไรเงี้ย แบบเขาพูดน้อยแต่ว่าหนึ่งประโยคของเขามันมีน้ำหนัก อิมแพค เอางี้ก่อน เอาตาผมมองเข้าไปตอนเนี้ยเขาดูเป็นผู้ใหญ่สุดเลย คุณดูท่านั่งเขาดิ ไอ้บ้าเอ้ยนี่มันลูกป้าจะชัดนั่งแค่นี้ มันเป็นเรื่องของจังหวะหรือว่ามันเป็นเรื่องของ จังหวะด้วยครับ ความคมที่เขาคิดมาแล้ว คมด้วยคม จัง แบบ หวะพลังงานอะไรบางอย่าง คือหมายถึงว่าถ้าเหมือนเราเนี่ยพูดเยอะใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ค่อยสับได้สับเลยเท่าไหร่แต่ว่าแบบพอเขาพูดมาทีนึงมันแบบมันมีน้ำหนักแล้วแบบทรงพลังกว่าการพูดไปเรื่อยแบบเนี้ย สำหรับพี่อะที่ AA เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารก็คือความมีสติ ทุกคนอื่นมันไม่ค่อยมีสติฮะ คืออลันอะโตสุดในวงใช่ครับ แล้วอลันเป็นหัวหน้าวง แต่ว่าอลันแบบ หลายครั้งโดน A ช็อตแล้วก็หลายครั้งต้องแบบไม่กล้า เฮ้ยคุณคุยกับเขาคุณมองตาเขาหน่อยสิ คุณยังไม่กล้ามองตาเขาเลยให้ตายเถอะ ในตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือน AA จะเข้ามานานสุด ซึ่งตอนนั้น A เท่าไหร่ น่าจะ15ครับตอนนั้น โอ้โหฮะตอนนี้เหรอครับ ไม่ใช่ตอนนั้นตอนที่เขา เดี๋ยวนะปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย 19 ครับ โอ้ my god เราคือฟอสซิล ปีนี้20 ระหว่างที่เราคุยนะครับ ผมเห็นคอปเปอร์เติมข้าวไม่หยุดเลย ใช่ จริง ๆ ของจริง ของแท้ ยอมเลยอ่ะ นี่พี่ยงล่าสุดทักผมก็ยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆไอ้เปอร์ลดความอ้วนเลยนะ พูดอย่างนี้ผมก็เอ้าพี่ยงทำไมอ่ะมึงเริ่มออกหน้าแล้วตอนนี้ ก็เลยผมก็เมื่อวานก่อนมากินนี้ผมก็เลยกินข้าวไข่ต้ม แล้ววันนี้ก็5 ทัพพีแล้วเนี่ย ไม่แล้วผมจะไม่กินอะไรอีกแล้วอันนี้ เดี๋ยวนะ อย่าเห็นสั่งกันตอนคืนนะ อันนี้ข้าวจานที่เท่าไหร่ละ 4-5อะไรเงี้ย โอ้ my god ผมเห็นประมาณ 2 ทัพพี ใช่ 2 ทัพพีทุกครั้งอย่างต่ำ กินมันโคตร เขาเป็นคนกินอาหารแล้วเราอยากกินตามครับเขากินแล้วอร่อยเขากินแล้วอร่อย จริงๆเมื่อก่อนคนนี้ก็กินกับผมครับ ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ แต่ กิน ผมเริ่มแบบคุมแล้วไงกลัวมันแบบ แต่ผมไม่ได้คุมขนาดนั้นหรอกแต่ว่าลดลงมาแล้วเพราะว่ากลัวอ้วน จะไปทางหล่อแล้วไงถึงที่จะไปทางหล่อแล้วไงจะดังแล้วไง ไม่เด่นไม่ดังไงจะดัง ต่อไป คุณพล น้องมาออดิชั่นช่วงโควิดเนอะตอนนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังทำมันทำคู่กันครับกำลังจะเริ่มต้นทำแปลรักฉันด้วยใจเธอ แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เราเปิดออดิชั่นศิลปินนักแสดงรุ่นใหม่ของเหมือนนาดาวแคดมี่เหมือนหาเด็กรุ่นใหม่รุ่นต่อๆไปของนาดาวนี่ครับแล้วก็จริงๆขุนน่ะมาออดิชั่นนาดาวแคดมี่แล้วผ่านเข้ารอบมา แล้วก็ในฝั่งโปรเจกต์แปลรักอะตอนแรกเขาก็ออดิชั่นของเขาไปในบทของบาสแต่ว่ายังหาคนที่ลงตัวไม่ได้แล้วจริงๆพี่บอสพุ่มกับอะชอบน้องบางคนแล้วจะเอามาออดิชั่นรอบสุดท้ายแล้วพอดีพี่ดูทั้งสองอันเวลาพี่รู้สึกเอ้ยน้องคนเนี้ยขุนเนี่ยที่มาออดิชั่นดาราเคมีเนี่ยดูเหมือนกับว่าน่าจะเหมาะกับการมาเล่นบทบาสได้เหมือนกัน ก็เลยเป็นการโยกเขาจากการออดิชั่นมาลองให้พี่บอสดูในโปรเจกต์ซีรีส์แล้วปรากฏว่าพี่บอสชอบเหมือนเขาไปเอาไปแคสติ้งไปเข้าคู่เคมีกันกับบิวกี้พีแล้วเขารู้สึกว่าเคมีมันได้ จุดเริ่มต้นเขาคือการออดิชั่นผ่านเข้ามาในดาราเคมีแล้วได้ไปเล่นแต่รักแล้วอันนี้เขาเริ่มต้นจากซีรีส์ครับ คาแรคเตอร์คุณเหมือนพระเอกอนิเมะคนหนึ่งที่แบบเป็นเจ้าชายเย็นชา พวกนายไม่มีวันได้เป็นที่หนึ่งในโรงเรียนโชโฮคุนี่หรอก เขาเบียวแบบนั้นครับเขาเบียว ก็เบียวด้วยเหรอ ชอบแอนิเมะมาก คือผมโตมากับแอนิเมะหมายถึงว่าผมโตมากับ pop culture แล้วก็แอนิเมะอะไรเงี้ย เด็กๆ ก็จะดูแบบพ่อชอบเปิดดราก้อนบอลให้ดูอะไรเงี้ยพวกช่วงแบบภาคแรกๆที่แบบสู้กับฟีเซอร์แล้วก็โตมากับแอนิเมะแบบดูอินาซึมะดูแบบแปลงร่างอะไรแบบคัมเมนไรเดอร์ดูบ่อยมากพ่อชอบเปิดให้ดู โชวะเฮเซเลวะอะไรอย่างงี้ไม่น่ากากเสือก็ดู โอ้โห นี่เก่ามากกันนะ อันนี้คือดูตามพ่อฟังตามพ่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเพลงอ่ะ ผมโตมากับเพลงที่ไม่ค่อยฟังเพลงไทยอ่ะพ่อจะเปิดเดวิดฟอสเตอร์ครับเป็นแบบว่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเพลงนี้ต้องถามย้อน ผมใช่ไหม มันมีจังหวะไหนที่กล้องตัดไปแล้วคุณไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวหรอก พี่บี้เดอะสตาร์ตอนเด็กจำได้ว่าตอนเด็กเคยไปดูคอนเสิร์ตที่บ้านชอบเปิดพี่บี้ให้ฟังแล้วก็เต้นได้ทุกเพลงเลยลุกไล่เลิฟ จริงๆตั้งแต่เด็กๆผมเป็นคนฟังไปเรื่อยอะไม่ได้ชอบฟังเพลงเท่าไหร่ด้วยได้ยินอะไรก็ฟังอะไรเพลงไทยแมสปกติตามกระแสปกติ แล้วทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้ฟังแบบ Justin มีจัสตินบีเบอร์แล้วแบบเดนิเอลเซซ่าอะไรเงี้ย R&B ไทยแบบซองแบบภาษาอังกฤษฟังภาษาอังกฤษเยอะหน่อยลิซ่าอะไรเงี้ย No One Else บ้างฟัง ฉันอยู่ดี ผมต้องขอบคุณนี่นะทักครับนะทักครับมันเป็นเพลงที่ทำให้ผมแบบผมล้านไลค์ใน TikTok ครั้งแรก คุณเล่นหน้าเล่นตาในเพลงทัก หน้าเล่นตาแล้วมีเพื่อน2คนอยู่ข้างๆแล้วผมแค่ยิ้มใส่กล้องอะไรเงี้ยถ้าไม่มีพี่ไม่มีผมวันนี้นี่ ก็อนาคตขอให้พี่ได้เอาสกิลการเขียนเพลงทักครับเขียนเพลงให้น้องสักเพลงแล้วกัน ยินดีครับ เอครับ ปกติตอนอยู่มอต้นแบบว่าฟังเพลงร็อก
เพลงร็อกต่างประเทศ เพราะว่าตอนนั้นเคยเล่นกีตาร์อยู่ในวงอะเลยก็แบบว่าชอบฟังเพลงร็อกส่วนใหญ่ Guns N' Roses โอเคโอเค อะไรนะ การเซนโรเซส ผมว่าพวกคุณฟังเขาดีแล้ว เขาได้แต่ตัวจริง เราทุกวันนี้ชอบฟังเพลงแนวไหน เพลงชิลๆแต่เพลงทุกแนวเลยครับ ใครบ้าง บัสเพลงบัส ทางนี้ไปแล้วมาทางนี้บ้างครับหัวหน้าวง คุณ ครับ โตมากับเพลงแบบไหน ฝรั่งแล้วกันครับ One Direction One Direction ตั้งแต่บัมแรกแล้วก็ฟังจนมาบัมสุดท้ายเขา งั้นคุณก็เหมาะเป็นหัวหน้าวง จริงๆ ทำไมครับ วันดีไงคุณฟังวันดีคุณต้องมองภาพแบบใช่ไหมทำไมหัวหน้าวงอะพี่ อลันเป็นคนที่อายุมากสุดในกลุ่มด้วยครับ แต่ที่อายุมากสุดอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นลีดเดอร์ แต่ว่าด้วยความที่เขาแบบมีความเป็นผู้นำเพื่อนๆเชื่อแต่อันนี้น่าจะสำคัญที่สุดมันเหมือนกับว่าเชื่อไหม เชื่อ กลัวใหม่ อ่ะเอางี้ว่ะเชื่อที่สุดแล้วกัน ในตอนนั้นใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ถ้าอย่างนี้ต้องเป็นคน energy ดีป่ะ ดี เขาเป็นแบบพลังบวกของวง ใช่ไหมดูเป็นพลังบวก หรืออีกในหนึ่งก็คือเป็นคนที่ทน 11 คนที่เหลือได้ ใช่ไหมคือถ้าผมอะไรอย่างเงี้ยไปเป็นก็เละเทะเอา จริงๆเขาเป็นนี่นะเป็นรองลีดเดอร์นะเนี่ยเขาเป็นรองลีดเดอร์ ถ้าบีมขึ้นเป็นหัวหน้านะ ต้องมีสักโชว์ที่แบบพี่เอาถาดขึ้นมาได้ป่ะ ผมว่าเราขึ้นไปเล่นมุกเรามีอะไรใหม่ แต่มันต้องบาลานซ์กันนี่สายบวกนี่สายบรรยากาศไงช่วยกันมีคนตบบ้างมีอะไรบ้างถูกไหม มีบรรยากาศหลายคนอยู่ ผมว่าหน้าเขามีความยิ้มแล้วแบบว่ามี energy ในการสื่อสารเหมาะกับการคุยกับคนจำนวนเยอะแล้วไม่เหี่ยว แล้วก็มีความอมยิ้มแบบหน้าติดยิ้มอะ ซินิมาติกไหม แต่จริงๆจุดแข็งแรงของเราน่าจะเป็นเรื่องแบบความใจเย็นด้วยฮะเพื่อนๆหรือน้องๆที่จำนวนเยอะขนาดเนี้ยแล้วก็หลากหลายความคิดเห็นมันต้องแบบใจเย็นอะ พักหลังๆเนี่ยเขาเริ่มร้อนขึ้น ไอ้กระสีบอ เพราะพวกคุณไม่ซึ่งมันดีเว้ย ซึ่งดีเหรอ เมื่อก่อนอ่ะเขาจะใจเย็นเกินไปหน่อยแบบเขาใจดีเกิน แต่ทุกวันนี้พอปีที่ 3 แล้วเนี้ยปีที่ 2 ปลายปีเนี่ยก็เริ่มร้อนขึ้นแล้ว เขาเริ่มรู้ได้ไงเขาอยู่กับใคร ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่าปีที่ 3 จะเป็นยังไง แต่ว่าซึ่งมันดีแล้วเขาแบบเดี๋ยวนี้เขาแบบหมายถึงว่าเขาหนักแน่นขึ้น เมื่อก่อนเขาอาจสมมติชี้ไปทางนี้เขาอาจจะมีแบบเฮ้ยไปไหมวะเพื่อนอะไรเงี้ยแต่นี่แบบไปทางนี้อะไรเงี้ยฟังแล้วไปทางนี้ แล้วพี่เจอเขาได้ยังไงครับ อารามออดิชั่นโปรเจกต์ซีรีส์ของนาดาว พอออดิชั่นเข้ามาปุ๊บจริงๆพี่สนใจคาแรคเตอร์เขาละในเรื่องนั้นมันจะมี 4 ตัวละครหลักครับ ตอนนั้นพี่เป็นโปรดิวเซอร์ก็เลยเอาออดิชั่นนี้ไปขายแคสติ้งนี้ไปขายผู้กำกับ แล้วผู้กำกับไม่เลือกอลันมันก้ำกึ่งอยู่ระหว่าง2 คนแล้วก็พอผู้กำกับเลือกอีกคนนึงปุ๊บพี่บอกเฮ้ยถ้าไม่เอาอลันอ่ะพี่จะย้ายอลันมาอยู่โปรเจกต์ไอดอลนะหมายถึงว่ารู้สึกว่าบุคลิกคาแรคเตอร์เขาอะบางอย่างอะดูอยู่ในไอดอลได้ แล้วก็พอดีชะตาคือเขาไม่ถูกเลือกตรงนั้นก็เลยมาคุยกับเขาแล้วเขาก็เลยสนใจย้ายมาเป็นเทรนนีของฝั่งไอดอลครับ เฮ้ยแต่ว่าคุณเหมาะกับไอดอลนะ คาแรคเตอร์คุณเหมือนตอนผมเด็กๆ จะมีวงชื่อ F4 คุณเหมือนวานเนส แล้วเป็นไงพอมาเป็นต้องมานั่งเรียกว่าดูแลเพื่อนๆสนุกไหม พอมันหยุดไปแป๊บนึงอะมาเลยดูไม่ดี สนุกครับสนุก แล้วจะทำอะไรกัน12 คน 2-3 ปีแล้วอย่าทำอะไรต่อ 2-3 วันก่อนเราเพิ่งคุยกันเรื่องนี้ครับว่าปีเนี้ยบัสจะไปทางไหนมีดิเรกชันยังไง ไหนคุณเล่าสิ เล่าเลย ได้จริงเหรอ ก็เล่าสิ่งที่เราได้สิ ใช่เราสิ่งที่เราได้ก็พอ เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วเราก็มีเพลงของบัสเองเยอะขึ้นละเวลาเราไปออกงานโชว์บีทมิวสิกเฟสหรือเราจะโฟกัสที่เพลงตัวเอง เข้าใจว่าแฟนๆเวลาเขาไปหรือคนดูที่ไปดูมิวสิกเฟสหรืองานดนตรีเขาก็อยากได้ความสดใหม่แหละแต่เราก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะทำไงดีพอนี่ปีที่ 3 ของเราแล้วให้บัสไม่ต้องไปใช้เพลงของพี่ๆหรือศิลปินท่านอื่นเพื่อให้เกิดความสดใหม่บัสสามารถทำเพลงของตัวเองแล้วขึ้นไปเพอร์ฟอร์มแล้วให้มันเกิดความสดใหม่ได้ไหมเรากำลังจะมาโฟกัสทางด้านนี้แทนก็แปลว่ามันเหมือนเขาต้องทำเพอร์ฟอร์แมนซ์เพลงตัวเองให้มันเกิดความรู้สึกว่าคนดูแล้วยังรู้สึกเฟรชอยู่ตลอดเวลาให้ได้ก็เป็นชาเลนจ์ของเขาในปีนี้เดี๋ยวถ้าปีนี้มีคอนเสิร์ตของบัสเชิญพี่ๆสะดวกไหมฮะ ถ้าสะดวก เราฝากเชิญพี่ ได้ครับ ช่วงไหนของปีครับพี่ ๆกลางๆครับ กลาง เอาที่รับปากก่อนเดี๋ยวเอาข้าวไปให้ เอาที่รับปากก่อนเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว แต่วันนี้คือพอมาคุยกับพี่ยงแล้วก็น้องๆอ่ะผมอยากฟังอีก 7 คนเลยที่เหลือ นี่มา 5 ใช่ไหมผมอยากฟังอีก 7 คนแล้วผมรู้เลยว่าพี่ยงเป็นคนแบบคือดีเทลแบบมากกับการหาแต่ละคนนะคือพี่ไม่ใช่โปรดิวเซอร์แบบนั่งแล้วก็เดี๋ยวทำนู่นแต่เหมือนพี่ยงแบบอินจริงๆกับการหาคนแล้วก็แต่ละโปรเจกต์อะพี่เล่าผมเห็นไฟเลยว่าเนี่ยฉันอินจริงกับการทำ ครับ กลุ่มนี้ได้หาพื้นที่ใหม่ๆของพี่อะไรเงี้ยผมรู้สึกได้เลยว่าพี่สนุกจริง เฮ้ย ได้ข่าวมาว่าไป Summer Sonic มาด้วย ใช่ครับเมื่อปีแล้ว ในเวทีระดับ international อ่ะ ไปไหนกันมาแล้วบ้างพี่ ๆ AA ครับ Asian Artist Award ประกาศรางวัลของเกาหลี ซึ่งเหมือนตอนนั้นเขามาจากที่ไทยแล้วเหมือนพวกเราได้ไปร่วมงานด้วยแล้วก็มี Summer Sonic ได้ไปซัมเมอร์โซนิกรู้ไหมมันเจ๋งมากเลยอะ เป็นฝันพวกเรา ทำมา 2-3 ปีไปซัมเมอร์โซนิกโอ้โหฟังก็ตื่นเต้นแทน แต่ก็ถือว่าโอเค ตอนแรกคือพอมันเป็นมิวสิกเฟสอะเราก็ยังงงว่าเอ๊ะคือพอมันเปลี่ยนวงไปเรื่อยๆอะตอนนี้มีคนมาดู
แล้วไม่ใช่พอน้องเราขึ้นปุ๊บมันหายหมดไหมอะไรแต่มันก็ยังมีคนดูอยู่เยอะเลยครับยิ่งพี่ๆศิลปินแต่ละคนที่ไปที่ Summer Sonic แต่ละคนคือแบบเขาคือตัวท็อปของโลกอะแล้วมากันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังแบบเป็นยังเป็นน้องใหม่อยู่เลยในวงการรู้สึกแบบท้าทายมากๆ เดี๋ยวมันก็จะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแข่งขึ้นเรื่อยๆเอง เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้ววันนี้ก็คือต้องไปซ้อมหลังจากนี้ไหมพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ ใช่ครับ โหของจริงว่ะ จะย่อยยังไงผมก็คิดอยู่เนี่ย ทำไมคุณไม่คิดก่อนคุณกิน ผมกินแล้วผมก็คิดได้ตลอดเลย ยังไม่จบนะครับ ไปต่อกันที่ของหวานนะครับโอ้แล้วให้เปิ้ล เอาเลยเอาเลย แต่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าที่นี่มีข้าวเหนียวมะม่วงเพราะว่ากินอิ่มก่อนมาไม่ถึงของหวาน ผมดูพี่มาผมมีแบบเรื่องหนึงแบบผมอยากรู้มาก ก็คือพี่คัดมือใหญ่ใช่ไหม ครับ แต่ผมอยากรู้ว่ากับพีมันสู่ใครใหญ่กว่ากัน เฮ้ยมาพิมพ์จะวัดกับพี่เหรอพิมพ์มาสู่คุณสูงเท่าไหร่ มื เนี่ อย ใหญ่นะ 189 โอ้โหมือใหญ่ คุณผู้ดูครับผมสูง 185 นะครับ วางมือใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวนะคุณอย่าเพิ่งคิดว่าไอ้ตอนเนี้ยมันเป็นมือคนเท่ากันผมไอ้แนทแป๊บนึงไอ้แนท มาไอ้แนท มาเลย165 ให้ดูก่อนว่ามันห่างกันเยอะมากนะ ต่างกัน1ข้อ อร่อยมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม ฝากร้านนิดนึงครับเผื่อคนอยากมาทาน ร้านสมบูรณ์โภชนาต้นตำรับปูผัดผงกะหรี่นะครับผมของเรามีทั้งหมด 8 สาขานะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มนะครับ ขอบคุณครับพี่ ครับผมขอบคุณครับ ฝากปูแล้วต่อไปฝากเพลงต่อ ครับผมก็ซิงเกิลล่าสุดพวกเรานะครับปล่อยแล้วชื่อว่า So Blue นะครับผมเพลงนี้เล่าเกี่ยวกับการที่เราอ่อนๆในการที่เราแอปว่าเราอกหักและเจ็บเพื่อที่จะไปจีบเธอคนนั้นครับผม So blue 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 ไอ้ใจไม่ไหวก็เพราะ you you make me สามารถไปดู MV ได้ที่ช่อง Thai Labels นะครับผมแล้วก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มนะครับ นี่เล่นหูเล่นตายเหรอเล่นหูเล่นตายเหรอเล่นหูเล่นตายเหรอ ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นธรรมชาติของผมไปแล้ว ครับผม ครับผมแล้วก็ฝากผลงานอื่นๆของพวกเรา Buzz ในปี 2026เลยนะครับ Instagram X YouTube Buzz because of you I shine นะครับผม ชื่อวงเหรอครับพี่ทำไมถึงเป็น because of you I shine ตอนพี่ทำรายการ789 Survival อะฮะจริงๆปกติรายการ Survival เขาก็จะแบบท้ายๆรายการเขาก็จะแบบมีชื่อวงขึ้นมาแล้วว่าวงที่จะเป็นผู้ชนะจะเดบิวต์ด้วยชื่ออะไรจริงๆเราเตรียมชื่อไว้ตอนในรายการอันนี้เด็กๆอาจจะไม่รู้ตอนที่กำลังจะประกาศมีความลังเลนิดนึงว่าเอ๊ะมันจะดีไหมกับการที่เดี๋ยวน้องๆศิลปินที่เขาจะต้องเป็นศิลปินแล้วเขาต้องใช้ชื่อนี้แต่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเพราะตอนที่เขาเป็นเทรนนีในรายการเขาไม่ได้มาอยู่ข้างหลังในการแบบเลือกชื่อวงกับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติรายการ Survival ก็จะเป็นแบบนั้นแหละแล้วพอตอนนั้นมีจุดลังเลก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ดีกว่าถ้างั้นยังไม่ประกาศชื่อวงเดี๋ยวเรารอได้จำนวนคนที่ได้เดบิวต์ปุ๊บเดี๋ยวพอหลังจากนั้นเรามาตอนกระบวนการเตรียมการมานั่งถกชื่อวงกันดีกว่าเพราะว่าอยากให้เขาได้มีส่วนร่วมในการเลือกชื่อวงด้วยทีนี้เล่าดีว่าทำไมถึงเป็นบัสบี้เขายูชาย คือในรายการเวลาพวกเราจะถ่ายรายการมันจะมีเทคที่จะมีแบบผู้โชคดีเข้ามาในสตูดิโอด้วยเราถ่ายมุมกว้างแล้วจะได้เห็นแบบมีแฟนๆมาให้กำลังใจพวกเราแล้วมันจะมีปกติก็จะมีเทคที่บางทีเราเก็บมุมกล้องหรือบางทีเป็นเทครันทรูที่แบบไม่ได้มีแฟนๆอยู่ในสตูด้วยพอมันผ่านมาหลายมิชชั่นมันก็เป็นแพทเทิร์นที่แบบเราสังเกตได้ว่าพวกเราจะเพอร์ฟอร์มได้ดีกว่าเมื่อมีแบบคนดูมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย มันแบบใจอะไรอย่างงี้มันจะเอาอ่ะ คือเหมือนตอนถ่ายรายการมันจะมีแบบเหมือนเขาเรียกเหมือนบันทึกเทปไว้ก่อนพีเรคคอร์ดนะฮะแบบเก็บเนียบๆทั้งการร้องการเต้นอะไรเงี้ยซึ่งก็น้องทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเป็นรอบคนดูปุ๊บอะโอ้โหมันเอเนอร์จีมาจากไหนว่าพลังมาจากไหนว่าแววตานั้นมาจากไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันเหมือนกับว่าเราได้เห็นสิ่งนั้นตลอดเวลาแล้วก็เลยเกิดการคุยกันว่าเอ้ยถ้าจะนึกชื่ออะไรบางอย่างที่เกิดจากพวกคุณอะผมรู้สึกว่าพลังเหล่านี้ไอ้เอเนอร์จีเหล่านี้ไว้เหล่านี้หรือไอ้การเปล่งประกายเนี้ยของคุณมันมาทุกครั้งเลยเวลาแบบแฟนๆคุณอยู่กับแฟนๆเราสิ่งนี้มาเป็นกิมมิคของเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งชื่อวงเราไหมพอคิดได้แบบนั้นปุ๊บก็เลยเป็นที่มาไปหาต่อปรึกษาทุกกลุ่มแบบว่าจริงๆน้องมันมีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีใครอยากเสนออะไรไหมแล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่ปิงเกรียงไกรที่เป็นผู้กำกับฮอร์โมนซีซั่น2-3อะพี่ปิงกับสุกหลาบพี่ปิงโอเคใช่พี่ปิงเขาบอกว่าถ้าดูจากคอนเซ็ปต์ที่พี่พูดอะมันดูเหมือนกับว่าประโยคนี้เลยแบบว่า because of you I shine อันนี้มาจากพี่ปิงมันว่าคำนี้แต่ว่ามันมาจากคอนเซ็ปต์ที่เราคิดมาแล้วพี่ก็ชอบอันนี้พอชอบอันนี้เสร็จปุ๊บก็เลยเอาสิ่งนี้มาคุยกับเด็กแต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องว่าเราจะย่อลงมาเหลืออะไรแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้การย่อมาเป็น B ก็คือ because of ใช่ไหมฮะแล้วก็ U ก็คือ you คือเธอแล้วก็ชาย S ที่มาจากชายมันดูเป็นอักษรที่มาจากคำสำคัญตัดมาที่เสือร้องไห้เวลาผมพิมพ์ย่อไปให้ทุกที่ทุกคนจะถามสรหย่อมาจากอะไรครับพี่เพราะสอเสือเนี่ยมันเกี่ยวได้มันย่อว่าเกี่ยวได้ใช่รอเรือมันก็ได้หลายคำอยู่หอหีบก็ไม่ดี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 หอหีบนี่ก็ไม่ดีสารตั้งต้นพอมันไม่ดีเอาไปทำอะไรต่อก็ยากก็หลังกล้องบอกมาว่าลาจบไปกับสักคุกหนึ่งพี่ยงครับเชิญครับ เดี๋ยวจะไม่ได้โปรโมทเพลงมาถึงโซบูใช่ไหมฮะโ
โอเค 5 6 7 So blue, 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 blue. And tell me why you're proud. You made me feel blue, baby. That's so true. Only cry I can do when I'm falling for you. Don't you, baby? Blue, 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 blue. You broke my heart into two. You made me so blue. Gemini, yeah, hey, rule. Cause my love is so true. And my feeling so blue, yeah.